ผู้จัดนะคะได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลนะคะขณะนี้ค่ะทุกท่านนะคะคงจะเห็นนะคะบรรยากาศนะคะในบ้านนาตาวงนะคะวันนี้ค่ะดารานักแสดงจากบ้านนาตาวงจะมามอบอาหารมอบขนมนะคะขนมตาลนะคะให้กับแขกผู้มีเกียรตินะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับตัวแทนจากบ้านนาตาวงค่ะเชิญคุณหมอคุณส่งปิ้งสุวรรณค่ะอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะคะตำบลนาตาวงนะคะแล้วก็คุณตาบรรจงเชยโพนะคะเป็นช่างตีมีดนะคะจากบ้านนาตาวงนะคะตำบลหนองงูเหลือมจังหวัดนครราชสีมานะคะวันนี้นะคะนำทีมงานค่ะเป็นตัวแทนของชาวบ้านนาตาวงนะคะมามอบขนมตาลให้กับท่านประธานนะคะขณะนี้ท่านประธานของเรานะคะก็ได้รับมอบขนมตาลไปแล้วค่ะท่านอภิชาติตะบุตรนะคะท่านรองอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะเราดูแลผู้เกียรติตัวแทนผู้บริหารขององค์กรทางที่เรียนมาขนมตาลนี่นะคะต้องบอกว่าเป็นขนมตาลของป้าประนอมค่ะลูกสาวป้าสายนะคะแล้วก็ลุงสำเร็จนะคะผู้ที่เป็นสามีของคุณป้าประนอมนะคะได้ทำจากลูกตาลแท้นะคะที่ต้องตระเวนหาซื้อมาจากถิ่นใกล้ไกลนะคะกว่าจะแช่แล้วก็ยีตากให้ได้หัวเชื้อตาลสีเหลืองของกรุ่นนะคะผสมกับแป้งข้าวเจ้าที่โม่เองนะคะผ่านกระบวนการนวดกับผสมกับส่วนผสมที่ได้สัดส่วนนะคะนำไปห่อด้วยใบตองจากสวนหลังบ้านนะคะแล้วก็ไม้กลัดจากก้านมะพร้าวที่ถางเองนะคะบรรจงห่อด้วยความละเอียดสวยงามนะคะขั้นตอนและวัตถุดิบต่างๆล้วนใช้ของที่มีในบ้านค่ะด้วยความใส่ใจในคุณภาพนะคะที่อยากให้ลูกค้าที่ทานขนมอร่อยนะคะสะอาดมีประโยชน์นะคะและก็จำหน่ายในราคาไม่แพงค่ะขนมตาลนะคะ4 ห่อ 10 บาทเองนะคะวันนี้ออเดอร์ได้นะคะ4 ห่อ 10 บาทนะคะข้าวต้มตลาดนัดของบ้านนาตาวงทุกวันพุธและก็วันอาทิตย์นะคะตลาดนัดทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะคะไปกันได้ค่ะที่บ้านนาตาวงนะคะตำบลหนองงูเหลือมจังหวัดนครราชสีมานะคะนี่ค่ะนี่คือหลักฐานนะคะที่ชัดเจนอย่างยิ่งนะคะสำหรับการช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุนะคะการสร้างให้เขามีอาชีพนะคะและก็การเห็นคุณค่านะคะของผู้สูงอายุเองนะคะฉันเชื่อแน่ว่าทุกคนในห้องนี้สักวันหนึ่งเราก็ต้องเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางของนั้นนั่นคือการเป็นผู้สูงอายุนะคะ